เด้อฮะโอ้ยยังขายเครื่องมือแล้วอิดาไปคุณแล้วนี่ยิบดาไปเอาเธอเลยยิบดามาชากันได้เออ5 โมงเอามีเขาว่า
คันมันอันนั้นมัน9 โมงคุณก็เขาเลิกเวียกคุณเขาจังมาได้เพราะว่าอันเขามันมีนวดมีเลยเราไปยังรวดถึงกันNobody say yes. This good is let's say. ลมบอกค่อยจะให้จะลม So safe. นั่งเบื้องหลังต้องหลายตอนวะสูงขึ้นทำไมนาน มันรอดจะว่าบริเริ่มได้หลายอย่างดูจะได้ก็อันมาอันมันยอดให้พอพันดูๆ